เอารีบกินเลยลูกเร็วๆกินเลยเดี๋ยวพายุเข้ามาอีกแล้วนะที่ไม่มีที่อยู่อันเนี้ยตรงที่นอนหนูอ่ะมันถล่มทลายหมดแล้วฝนจะมาแล้วมีช่องเดียวเปล่าหนุ่มที่มันถล่มอ่ะ